สวัสดีครับพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถเบนซ์นะครับเป็น E-Class 200นะครับเป็น D200 ตัวนี้ซึ่งตอนนี้นะครับเข้ามาเปลี่ยนลำโพงนะครับเนื่องจากสภาพของลำโพงเดิมเนี่ยเริ่มจะแตกกันแล้วนะครับซึ่งรถรุ่นนี้เป็นรถยอดฮิตอาการยอดฮิตอีกอาการหนึ่งเลยนะครับแต่วันนี้ผมจะพามาดูอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้เลยนะครับนี่ครับอันนี้คือลำโพงอัปเกรดที่ไม่กินวัตต์นะครับรับรองว่าเสียงลำโพงกลางแหลมเนี่ยนุ่มใสแน่นอนเพราะนี่คือแบรนด์ Infinity นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งในรถเบนซ์คันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวระหว่างติดตั้งเนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าลำโพงเดิมเนี่ยขนาดแม่เหล็กแล้วก็ความที่มันมีอายุแล้วเนี่ยทำไมฟังแล้วเสียงแตกๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ก่อนไปลองมาดูสินค้ากันก่อนเลยครับตอนนี้นะครับก็คือนี่ครับมาใหม่นะครับนี่คือลำโพง Infinity นะครับที่เป็นแบรนด์ยอดฮิตในใจหลายคนนะครับที่เคยเล่นเครื่องเสียงในยุคเก่าแก่นะครับซึ่งลำโพงตัวนี้คุณภาพเสียงยังดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พัฒนาอัปเกรดนะครับให้มีความใสนุ่มแล้วเสียงไม่กัดหูด้วยนะครับเพราะว่าลักษณะของทวิสเตอร์เขาเนี่ยเป็นซอฟต์โดมนะครับนี่ครับแล้วก็มีพาสซีฟเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็เป็นลำโพง2 ทาง3 ทางนะครับอันนี้เขาเรียก3 ทางแกนร่วมนะครับคุณลูกค้าบางคนอย่าเข้าใจผิดนะครับลำโพง3 ทางมี2 ประเภทนะครับก็คือ3 ทางแยกชิ้นแล้วก็3 ทางแกนร่วมนะครับแล้วก็นี่ครับเติมขุมพลังเข้าไปด้วยซับบ็อกเคนวูดนะครับตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าอุปกรณ์การจูนมันอยู่ที่ตรงดิสคอนโทรลตรงตัวคอนโทรลของเขาทั้งหมดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเฟสชิฟนะครับหรือคอสโอเวอร์นั่นเองทำให้เราปรับง่ายนะครับไม่ต้องก้มไปจูนที่ตัวเจ้าบล็อกของมันเองนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของลำโพงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ครับคือลำโพงเดิมของเบนซ์รุ่นนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอมันได้อายุแล้วนะครับมันจะยุ่ยแบบนี้เลยหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับแม่เหล็กแบบนี้นะครับเล็กๆนะครับแต่นี่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นี่ครับ Infinity พวกนี้เป็นขอบยางนะครับแล้วกลวยเนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับแล้วในส่วนของแม่เหล็กเนี่ยนะครับซึ่งแม่เหล็กตัวนี้ของ Infinity ตัวนี้เนี่ยไม่ใหญ่มากก็จริงนะครับแต่ออกแบบมาเนี่ยให้กินวัตต์น้อยนะครับซึ่งจะเหมาะกับรถที่อยากจะเปลี่ยนลำโพงเดิมแล้วให้เสียงดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อไม่ให้กินวัตต์มากนะครับครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เบนซ์ที่ผมได้รีวิวลำโพงนะครับชุดที่ติดตั้งนะครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปฟังเพลงนี้ก่อนเลยนะครับว่าคุณภาพเบสและรายละเอียดที่เสียงที่เปลี่ยนเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเสียงเดิมที่เคยแตกๆปกนะครับมาฟังเพลงนี้ครับโอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชมนี่เบสจากซับบ็อกเคนวูดนะครับติดตั้งในรถเบนซ์เสียงแบบนี้เลยแล้วดูรายละเอียดครับแล้วผมเพิ่งได้ฟังครั้งแรกโอ้โหอันนี้เสียงใสนุ่มฟังสบายมากๆเลยนะครับสำหรับ Infinity ยังคงคาแรคเตอร์เดิมไว้นะครับโอเคจัดว่าเด็ดจริงๆครับเรามาฟังรายละเอียดกีตาร์ครับ
ใสไหมครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นธรรมชาติมากๆครับโอเคก็ให้ฟังกันพอหอมปากหอมคอไว้นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้เบนซ์รุ่นนี้นะครับมีอาการหรือว่าเบนซ์รุ่นอื่นๆนะครับเริ่มมีอาการแบบนี้เข้ามาปรึกษากับทางมีหลาดเราได้เลยนะครับช่างตุ่นและทีมงานนะครับพร้อมจะให้คำแนะนำแล้วก็ชุดโปรโมชั่นที่สุดคุ้มสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับโอเคสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมคงไปพาลูกค้ามาชื่นชมกับคันนี้ก่อนว่าคุณภาพเสียงจะขนาดไหนนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าคงตุ้มๆต่อมๆอยู่เพราะว่าไม่ได้ฟังในห้องรองนะครับคันนี้โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอพาลูกค้ามารับฟังก่อนงั้นวันนี้คลิปนี้ช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเราไม่กินหวัดน้อยกว่ามือวิลลี่ Killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life. It's not my way to love you just when no one's ดังไม่ออกข้าง looking. นอกมันไม่รู้สึกดกหูเลยนะ It's not my way to take your hand if I'm not sure. It's not my way to let you see what's going on ชัดแบบไม่ดกหู inside of ไม่ me. รำคาญ When it's love you won't be needing. โอเคถือว่าเพอร์เฟกต์ผ่านประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีหลังจากที่ไม่ได้ฟัง Please don't.